เค3 2 1แอคชั่นเอกสารมากมายเลย อันนี้มีทั้งพาสปอร์ตแล้วก็เล่มรถ คือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราสัญญาไว้ว่าจะมาบอกเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนะว่าเราเตรียมอะไรมาบ้างเวลาจะเดินทางไปจนถึงเข้าจีนรัสเซียยุโรปอะไรต่างๆนานาซึ่งพอบอกเข้าจีนเนี่ยเห็นคนจีนยืนอยู่อันนี้เสียงนะสวัสดีค่ะคือเสียงมาอยู่บ้านหลายวันแล้วล่ะก็เขาก็น่าจะมาอยู่ไทยประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวน่าจะมีคลิปเสียงได้ดูกันด้วยนะเสียงอินวันเดอร์แลนด์ก็เดี๋ยวเสียงไปพักห้องนู้นก่อนโอเคเสียงอยู่ห้องนู้นก่อนนะ sorry ก็ตอนนี้เราจะมาเข้าเรื่องของการเตรียมเอกสารเดินทางข้ามโลกกันได้ใบมาเรียบร้อยมันดูแบบเอกสารมันดูเยอะมากคนก็จะแบบว่าโอ้ชีวิตนี้ฉันไม่ได้ไปแน่นอนอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นเลยนะคือเราพยายามอธิบายให้มันดูซิมเพิลก่อนในเรื่องแรกก่อนพาสปอร์ตคนต้องมีเพื่อเราจะข้ามไปยังประเทศต่างๆต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่ไทยลาวจีนรัสเซียไปจนถึงจอร์เจียไม่ต้องใช้วีซ่าเลยเพราะว่าเขาฟรีวีซ่าไทยหมดสมมติคุณอยากขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามไปจนถึงตุรกีเลยเนี่ยคุณฟรีวีซ่านะคุณไม่ต้องทำวีซ่านะลืมบอกไปว่าในเวลานี้นะเราไม่รู้ว่าในอีก1 ปีหรือ2 ปีอะไรต่างๆเขาจะบอกว่าไทยไม่ฟรีวีซ่ากับประเทศจีนแล้วอะไรสมมุติเราไม่รู้แต่จีนน่ะก่อนเราเดินทางอ่ะเขาเพิ่งฟรีวีซ่าแบบเดือนนึงอ่ะแล้วเราก็ไปได้เลยพอมีเอกสารคนแล้วเอกสารต่อไปคืออะไรเอกสารรถชัดเจนมากก็คือเล่มเขียวไงมอเตอร์ไซค์เราไปมอเตอร์ไซค์เนาะก็ต้องมีเล่มเขียวความหมายคือไปถึงเขาอ่านไม่ออกหรอกเปิดมาก็เป็นภาษาไทยหมดต้องบอกว่ามันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของประเทศเราเหมือนกันนะเพราะว่าเอกสารในหลายๆประเทศบางครั้งในเล่มรถของเราเนี่ยมันก็ควรจะมีภาษาอังกฤษกำกับนิดนึงแต่อันนี้มันก็จะมีเลขตัวถังมีเลขอะไรบอกหมดชัดเจนแหละว่าเป็นรถของเราแล้วคนที่เขาอ่านศุลกากรเลยหรือคัสตอมต่างๆตามด่านเขาจะแบบอะไรเขาจะงงมากซึ่งสิ่งที่เราต้องมีก็คือใบแปลให้เป็นภาษาอังกฤษเราสามารถทำได้ที่ขนส่งนะแต่ผมก็แบบใช้บริการง่ายๆเวลาเราไปร้านที่เขาแบบรับต่อทะเบียนอะไรเงี้ยให้เขาไปทำว่าพี่ผมอยากได้ใบแปลผมก็ขี้เกียจไปรอเวลาของตัวเองเพราะผมเตรียมของอะไรหลายอย่างนะจริงๆขี้เกียจแหละคือมันก็ไปทำก็กี่ร้อยบาทกี่อะไรบาทก็ทำไปใบแปลนก็จะมีทุกอย่างบอกอายุเราบอกเลขตัวถังบอกว่าต่อภาษีแล้วอะไรยังไงก็ว่าไปแล้วก็ปั๊มตานี่มาฉะนั้นไอ้เล่มเขียวเนี่ยมันก็จะถูกแปลว่าเป็นรถของเราเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เลขทะเบียนป้ายทะเบียนเราต้องบอกว่าเป็นป้ายทะเบียนไทยพอเป็นป้ายทะเบียนไทยเขาก็จะอ่านไม่เข้าใจเขาจะคีย์ลงไปในระบบไม่ได้ในประเทศต่างๆมันก็จะมีเลขป้ายทะเบียนที่เป็นภาษาอังกฤษของเราอยู่ในนี้ด้วยซึ่งมันก็คนละป้ายกับเราเลยแต่ว่าเวลาเขาจะคีย์ในระบบเขาจะได้คีย์ตามภาษาอังกฤษอันนี้แหละบางประเทศก็งองแงนิดนึงว่ามันไม่เหมือนกันนะถ้าใครกลัวหรือไม่มั่นใจแนะนำให้ไปทำป้ายทะเบียนเป็นภาษาอังกฤษไปเลยก็ได้นะซึ่งมันรู้สึกมันน่าจะทำได้แต่เราไม่ได้ชอบไงเราชอบความตื่นเต้นเราแบบว่าถ้าไปถึงแล้วแบบป้ายทะเบียนไทยเนาะไปรอบๆโลกแล้วมันดูรู้สึกภูมิใจรู้สึกว่าเราพาป้ายทะเบียนไทยมาได้นะอะไรเงี้ยก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวจะบอกตามตรงนะว่าเอกสารแบบเนี้ยอยู่ดีๆเราจะข้ามไปประเทศฝรั่งเศสมันไม่น่าจะข้ามได้มันดูแบบว่าตาปั๊มเนี่ยเขาจะไปรู้จักตาปั๊มประเทศคุณได้ไงแต่สุดท้ายแล้วมันก็ข้ามได้นะมันเป็นเรื่องที่แค่เรามีเอกสารแล้วก็เขาดูว่าตัวรถเราเลขเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรตรงกันเขาก็ให้เข้าไปทั้งที่เอกสารเนี่ยเวลาเราจะทำเรื่องเข้าประเทศลาวก็ใช้เท่านี้จนถึงวิ่งไปถึงอังกฤษก็ใช้เท่านี้เช่นกันต้องบอกก่อนว่าเวลาข้ามประเทศแต่ละประเทศไม่ต้องเสียเงินนะนอกจากว่าเขาจะให้ทำประกันแบบการใช้ถนนของเขาหรืออะไรสักอย่างมันจะมีคำภาษาอังกฤษอะไรบางอย่างที่แบบเราก็ไม่ได้เก่งอังกฤษแต่เราพอเราได้ยินคำนี้ก็จะรู้สึกว่าประเทศนี้จะต้องทำเรื่องนี้เพื่อที่จะเสียเงินเข้าประเทศแต่ว่าบางประเทศหรือว่าส่วนมากแล้วอย่างเช่นรัสเซียเนี่ยเข้าไปเราทำเอกสารกันนานมากเพราะเขาอยากให้เราเขียนเป็นภาษารัสเซียยาวๆให้เขาคัดลอกให้เราแบบเราจะไม่เอารถคันนี้เข้ามาขายในประเทศของเขาอะไรเงี้ยแต่ละประเทศเขาจะมีความคิดที่แตกต่างกันไปว่าเราเอารถเข้ามาแล้วเขากลัวว่าเราจะเอาไปทำอะไรดีหรือไม่ดีพาสปอร์ตคนพาสปอร์ตรถนี่คือเรื่องเบสิกเรามาพูดถึงเรื่องของวีซ่ากันดีกว่าเราสามารถทำวีซ่าเชงเก้นเนี่ยซึ่งเป็นวีซ่ายุโรปเป็น EU ก็ตั้งแต่ผมเข้ากรีซยาวไปจนถึงฝรั่งเศสเลยเนี่ยคือเป็นวีซ่าตัวเดียววีซ่าอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นวีซ่าอังกฤษก็เราก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีทำมาก่อนที่บ้านเตรียมตัวไว้ว่าเดือนนี้เราจะไปหรืออะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ไม่มีสกิลด้านแบบ
จะวิ่งเอาเอกสารมากมายไปทำวีซ่าอะไรอย่างงี้นะถึงถ้ามีผมก็รู้สึกว่าเสียเวลามากผมใช้บริการชาโลมวีซ่าแล้วเขาก็บอกคุณเบนซ์เขาต้องการเอกสารอะไรบ้างเขาก็ไปทำเป็นปึ้งมาซึ่งแบบเราเข้าประเทศเขาแปลกไงก็แบบเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงแรมจะจองตรงไหนอะไรก็ไม่มีให้เขาก็ต้องไปทำเอกสารกันยกใหญ่ใครที่ปวดหัวกับเรื่องวีซ่าก็แนะนำชาโลมวีซ่านะยังไงใครไปทำที่นั่นก็เขาก็จะบอกว่าคุณต้องเตรียมอะไรมาบ้างสุดท้ายก็ไปได้อย่างที่ผมกลับมาแบบนี้เรามาพูดกันถึงแผนที่ดีกว่าตอนนี้ภาพแผนที่ขึ้นมาแล้วตั้งแต่ประเทศไทยนะลองคิดดูนะถ้าเราจะไปทางด้านบนเนี่ยก็คือวิ่งขึ้นเชียงของแล้วก็เข้าลาวเสร็จก็จะไปโผล่จีนที่บ่อเต็นทีนี้ต้องตัดจีนขึ้นไปจนถึงบนสุดเลยจนเข้ามองโกเลียแล้วถึงเข้ารัสเซียแล้วตีซ้ายยาวเลยแต่ว่าถ้าซ้ายยาวไปทางมอสโกเนี่ยตอนนั้นที่ผมไปมันก็กำลังดุเดือดในเรื่องของสงครามเนาะผมก็เลี้ยวย้อยลงมาเข้ามาจอร์เจียแล้วก็ตุรกีพอตุรกีเสร็จเราถึงจะเข้าไปยังกรีซเริ่มมีการใช้วีซ่าเกิดขึ้นเรามาพูดถึงงบประมาณกันดีกว่าว่างบประมาณของทริปนี้ที่ทุกคนอยากรู้เนี่ยมันประมาณกี่บาทเราจะพูดเป็นเงินก้อนใหญ่ๆให้ฟังนะเราอาจจะไม่บอกว่าเติมน้ำมันวันละกี่บาทคือเราจำไม่ได้จริงๆคนบ้าอะไร3 เดือนแล้วมานั่งเติมน้ำมันทุกครั้งจดทุกครั้งแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย คงจะไม่ได้จะพูดเป็นค่าใช้จ่ายรวมๆว่าเราจ่ายอะไรไปบ้างและจ่ายก้อนที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรเดี๋ยวขอเปิดไฟด้านหลังหน่อยฟ้าเริ่มมืดแล้วมีไฟหน่อยดีขึ้นนะก็ค่าใช้จ่ายของการเดินทางทั้งหมด 630,000 บาทประมาณนะครับผมเสียไปกับประเทศจีนประมาณ 320,000 บาทนั่นมันคือครึ่งหนึ่งของทั้งทริปนะเรารวมค่าไกด์จีนที่เขาจำเป็นที่ต้องมีคือเป็นกฎหมายของประเทศจีนนะคือเขาไม่ได้อนุญาตให้นำรถราอะไรจากประเทศอื่นเข้ามาก็ต้องเสียค่าไกด์เพื่อมาดูแลเราเป็นพิเศษว่าเรามาทำอะไรกันแน่แล้วก็เสียค่าโรงแรมค่าอาหารรวมไปในนั้นด้วยกันแล้วค่าน้ำมันเราเติมเองนักเดินทางส่วนมากเขาจะไม่ผ่านจีนกันหรอกเพราะเขาจะเจอเรื่องเอกสารแล้วเงินก้อนโตก้อนนี้เขาจะมองว่ามันไม่คุ้มค่าเงิน 300,000 เราเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะแล้วถ้าคุณคิดจะไปจีนคุณจะเข้าไปทางจีนคุณต้องทำยังไงล่ะมีเอกสารจีนต่างๆที่เราแบบทำใบขออนุญาตถูกต้องเรียบร้อยมีการปั๊มพาสปอร์ตเรียบร้อยหมดทุกอย่างอันเนี้ยคุณต้องติดต่อทัวร์เท่านั้นเพื่อที่จะหาไกด์จีนและทัวร์ที่ผมติดต่อก็คือทัวร์อินดี้ฟาเธอร์นะของพี่ชายซึ่งพี่ชายก็จะเป็นคนกวนๆหน่อยคนนึงแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนใจดีแหละผมก็ติดต่อให้พี่ชายว่าผมจะไปคนเดียวนะพี่ชายเนี่ยอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งผมเนี่ยส่งมาถึงได้แค่ด่านที่ประเทศลาวแล้วผมก็ไปกับไกด์ชาวจีนจนไปจนถึงฝั่งมองโกเลียแล้วหลังจากนั้นเป็นเราคนเดียวแหละเป็นสิ่งที่เรารอมานานว่าเราจะได้ไปแล้วทีนี้ทำไมเราถึงเลือกขึ้นไปทางจีนล่ะก็เพราะว่าถ้าเราเลือกไปทางซ้ายวิ่งไปทางเข้าพม่าเนี่ยในปัจจุบันเขามีสงครามในภายในตัวเมืองเขาอยู่ก็ไม่มีความปลอดภัยในหลายๆด้านถ้าจะไปพม่าก็อย่าไปดีกว่านะในช่วงเวลาที่ผมจะไปเนาะแล้วก็ผ่านพม่าไปถึงจนถึงอินเดียเนี่ยจะมีเอกสารชนิดหนึ่งที่อันนี้เราจะขอไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องเอกสารชนิดนี้มากเท่าไหร่นักนะสำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รอบโลกจะรู้ดีว่าเอกสารชนิดนี้มีชื่อว่าใบคาเน่ก็คือเป็นใบที่ขออนุญาตขี่มอเตอร์ไซค์รอบโลกซึ่งใบคาเน่เนี่ยมันทำที่ประเทศไทยไม่ได้ด้วยนะเมื่อก่อนมาเลเซียเคยมีสาขาอยู่แต่ตอนโควิดก็ปิดไปแล้วผมในปัจจุบันเนี่ยในวันนี้ก็ยังไม่ได้รู้จักวิธีการทำใบคาเน่ชัดเจนฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะวิ่งไปทางพม่านอกจากคุณจะเจอเรื่องของสงครามวิ่งเข้าไปทางฝั่งอินเดียเนี่ยคุณจะต้องเจอเรื่องของใบคาเน่แต่ที่ผมไปขึ้นจีนจนไปถึงรัสเซียจนไปถึงยุโรปเนี่ยผมจะบอกว่าเนี่ยเป็นเส้นทางที่ง่ายที่สุดเป็นเส้นทางเดียวที่เราไปได้ในเวลานี้นะคือในตัวผมเองนะคนอื่นอาจจะมีวิธีการทำใบคาเน่ไปต่อหรือยังไงก็ได้และส่วนตัวผมเองก็รักประเทศจีนมากพอสมควรเวลาเราไปที่นั่นเราก็ได้เจอผู้คนดีๆได้เจอมิตรภาพดีๆที่เราแบบเราก็อยากผ่านประเทศจีนเราอยากลองตัดผ่านประเทศจีนสักครั้งหนึ่งดูว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่หลังจากนั้นเราก็น่าจะมาพูดถึงเรื่องเอกสารไหมความประหลาดนะบัตรมากมายเลยบัตรประชาชนนะคือไม่ได้ใช้เลยอะสิ่งที่ใช้แทนก็คือพาสปอร์ตเนาะแต่เราก็เตรียมทุกอย่างไปแหละแล้วก็มี ATM มันก็กดที่บ้านเขาได้นะก็อาจจะโดนชาร์จ100 บาท200 บาทก็แล้วแต่เราก็จะพยายามแลกเงินไปให้ได้มากที่สุดหนึ่งเลยตอนเราเข้ารัสเซียเนี่ยโดนคว่ำบาตรอยู่เรารู้มาจากพี่ท่านหนึ่งนะซึ่งเราก็โทรไปปรึกษาไงเห็นเขาทำทัวร์ที่แบบเดินทางไปแบบข้ามโลกเหมือนกันเขามีชื่อว่าพี่กิติทำทัวร์อยู่ทางเอเชียนะก็เขาก็บอกว่าเฮ้ยเบนซ์รัสเซียโดนคว่ำบาตรนะคุณต้องแบบเอาดอลลาร์ไปเยอะๆเลยคุณต้องพกดอลลาร์ไปเยอะมากเลยแล้วก็เดี๋ยวไปแลกเป็นเงินรูเบิลเป็นเงินรัสเซียที่นั่นอีกทีหนึ่งคุณต้องถือเงินสดตลอดอยู่ในนั้นแบบ 2-3 อาทิตย์ก็ใช้เงินสดตลอดเพราะว่ารูดการ์ดอะไรไม่ได้แต่พอพ้นรัสเซียแล้วเราก็
มีพวกบัตรกดเงินสดแล้วก็มีบัตรเครดิตใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบัตรเครดิตนี่ก็จะง่ายอย่างหนึ่งเวลาเขาจะจับจ่ายอะไรกันในแต่ประเทศแล้วก็ติดมันก็ไปได้เลยบัตรกดเงินสดบางที่เขาจะให้จ่ายค่าเข้าไปในอาคารเนี้ยเราก็ต้องเอาบัตรเงินกดเงินสดไปกดออกมาแล้วเราก็แบบเตรียมใจไปเลยว่ากดเงินสดอ่ะบางทีอาจจะโดนกินบัตรก็ได้ยิ่งธนาคารประหลาดผมก็ทำบัตรกดเงินสดไป2ใบไม่รวมบัตร ATM ส่วนตัวนะก็โดนกินบัตรไปจริงๆด้วย1ใบก็ยังเหลือบัตรกดเงินสดอีก1ใบผมก็เลยพยายามใช้เป็นแบบเครดิตการ์ดติดเอามากกว่ามันก็จะแบบสบายใจกว่าพยายามไม่เอาบัตร ATM ที่มีเงินเยอะสุดเนี่ยไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเพราะว่าถ้ามันโดนกินบัตรมาเราอาจจะต้องไปเรียกตำรวจไปหาธนาคารให้เขามางัดแงะออกในวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาก็จะมากมายพูดถึงบัตรกันมาเยอะแล้วบัตรที่สำคัญที่สุดมันคือบัตรอะไรรู้ไหมจริงๆถ้าให้พูดกันตามตรงใบขับขี่ไงคือเราก็พกไปทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์แหละแต่ใบขับขี่นี่แหละไอ้ใบขับขี่ง่ายๆที่เราทำที่บ้านเราเนี่ยแหละมันใช้ได้ทั่วโลกนะแต่บางประเทศเขาให้ใช้ใบขับขี่สากลซึ่งใบขับขี่สากลทั้งบ้านเราเนี่ยที่เราสามารถทำได้นะมันไม่ได้สามารถทำได้ทุกประเทศนะจะบอกให้ก่อนว่าบางประเทศเนี่ยบางทีเขาไม่ได้อนุญาตมีข้อตกลงกับประเทศเราก็จะทำไม่ได้อันเนี้ยใบขับขี่สากล2ชนิดที่ผมทำมานะซึ่งเอาจริงๆผมผ่านด่าน23ประเทศเนี่ยเหมือนเคยโดนตรวจครั้งเดียวมั้งใบขับขี่สากลเนี่ยตอนจอร์เจียเพราะเขามึนๆอะไรกับผมซึ่งใบขับขี่สากลเนี่ยทำไปนะถ้าทำมันใช้เงินไม่กี่ร้อยหรอกทำไปให้หมดเท่าที่เราทำได้แหละมันทำได้ไม่มากไปกว่านี้แล้วเนี่ยคือใบขับขี่สากลฉะนั้นเผื่อเขาอยากรู้ใบไหนแล้วก็เอาใบนี้ใช้ได้ไหมครับบางทีมันไม่ได้หรอกมีอีกใบหนึ่งเขาก็รู้สึกเขายังรู้สึกว่าโอ้ไอหมอนี่ก็พยายามที่จะแบบมีใบขับขี่มาแล้วมากมายแล้วก็มีใบขับขี่นี้ด้วยครับอะไรเงี้ยบางประเทศมันแบบเราไม่ได้มีสัญญาร่วมกันในเรื่องของการขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเช่นพูดกันง่ายๆนะสมมติเนปาลเนี่ยผมเคยลองไปทำใบขับขี่สากลที่ขนส่งแบบผมอยากไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่เนปาลพอไปทำใบขับขี่สากลเขาบอกบ้านเราไม่มีสัญญากับเนปาลก็เลยทำไม่ได้ผมคิดแล้วก็เห็นคนไทยบินไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่เนปาลเยอะแยะนี่ก็ไม่มีใบขับขี่กันก็ใช้กันซุยๆกันอะไรยังไงก็ความจริงในหลายๆเรื่องในการเดินทางเนี่ยมันมีเรื่องที่มันไม่ได้ถูกต้องแล้วมันก็ไม่สามารถทำให้ถูกต้องได้ด้วยเช่นกันแต่ในเรื่องที่ผมทำรอบเนี้ยผมจะบอกว่าเส้นทางที่ผมไปเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ง่ายที่สุดในการเดินทางขี่ข้ามโลกนะมันเลยค่อนข้างที่จะมีเอกสารที่ค่อนข้างชัดเจนไม่ต้องไปแบบโกงกันอะไรอย่างเงี้ยเอกสารที่ทำไปก็มีครบนี่คือใบขับขี่สากล2เล่มใน1เล่มเนี่ยจะบอกว่าวิ่งได้ในประเทศอะไรบ้างเล่มนี้ก็จะบอกว่าวิ่งได้ในประเทศอะไรบ้างมีเป็น10ประเทศเลยและสุดท้ายแล้วทุกคนทุกประเทศอยากดูแค่ใบนี้ใบขับขี่บ้านเราแม่งสุดยอดจริงๆ วิ่งได้ทั่วโลกเลยขออนุญาตนะครับพูดยาวคือเราแบบภูมิใจในใบขับขี่ไทยมากๆเรื่องใบขับขี่ก็จบไปแล้วส่วนเรื่องวีซ่าก็พูดกันไปแล้วนะว่าผมทำวีซ่าเชงเก้น EU นี่คือหน้าตาของวีซ่า EU ก็พอเราเข้าไปในประเทศที่เป็นเชงเก้นแล้วเนี่ยเขาไม่ตรวจเราอีกแล้วนะคือเขาตรวจแค่หัวประเทศแล้วหลังจากนั้นก็เข้าเลยจนอังกฤษเนี่ยเขาไม่เหมือนเขาโหวตอะไรกันสักอย่างจนทำให้เขาหลุดออกมาจากการเป็น EU เราเลยต้องทำวีซ่าอังกฤษอีกเล่มหนึ่งแต่จะบอกว่าเวลาเราทำวีซ่าหรือบางทีเราใช้เอเจนซี่อย่างเมื่อกี้พูดถึงชาโรมวีซ่าเนี่ยเรื่องประกันเดินทางมันก็ต้องควบคู่อยู่ในนั้นด้วยฉะนั้นเราก็ต้องซื้อแพ็กเกจที่แบบทำแบบประกันเดินทางไปเลยว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นมาเรื่องประกันเดินทางก็ศึกษาเอาได้จากเอเจนซี่ต่างๆคือทุกอย่างเดี๋ยวนี้เขาก็รวมกันมาให้เราได้ใช้เราก็แบบก็ใช้บริการที่หนึ่งแล้วเขาก็จัดการให้จบเพราะว่าบางครั้งเราไปยื่นวีซ่าเองด้วยการที่เอกสารเรายื่นไม่เป็นมือใหม่เนี่ยยื่นแล้วยื่นอีกเสียเงินแล้วเสียเงินอีกรวมๆแล้วมันกลายเป็นว่าเสียเงินกับเสียเวลามากกว่าแล้วผมก็ตอนนั้นมีเวลาเตรียมตัวแค่4 เดือนมันไม่ใช่การเตรียมตัวแค่เอกสารเราเตรียมตัวเรื่องรถด้วยว่ารถเรามันพร้อมหรือเปล่าเราต้องเสริมอะไรบ้างมีกล่องซ้ายขวาหลังพอมีกล่องเยอะขึ้นรถน่าจะยกไหมพอเราเซตน้ำหนักดูว่าข้างหน้าหนักเท่าไหร่ข้างหลังหนักเท่าไหร่ขี่แล้วไม่ยกดูทุกอย่างเซตลองขี่ลงใต้ลองดู1,000 กิโลใช้ได้ไหมแก้ไขมีการลองแบบวิ่งไปเข่ามันติดถังน้ำมันเสริมคือเราติดถังน้ำมันเสริมไว้ข้างหน้าหัวเข่าเราเผื่อแบบวิ่งตรงทะเลทรายโกบียาวๆแล้วแบบน้ำมันเกิดหมดมาทางเราก็มีถังน้ำมันสำรองได้เราก็คิดไม่หมดแล้วเราก็มันนั่งสรีระไม่ดีแล้วเราก็ต้องแบบมาหาซื้อถังน้ำมันใหม่ติดใหม่คือมันเป็นรถคัสตอมเราคัสตอมผ่าน K-Speed เราก็อยากได้รถที่แบบ
จริงๆมันกลายเป็น Honda CL 500ที่หน้าตาไม่เหมือนใครเลยก็เป็นรถที่เราชอบมากๆมันเท่มากๆคือเรานึกถึง Mad Max อ่ะก็คือแบบรถวันสิ้นโลกอ่ะแล้วเราก็แบบขี่รถแบบนั้นไปเรื่อยๆเครื่อง500ซีซีชิลๆมีทุกอย่างในนั้นครบนะมีอาหารอยู่ในกล่องหนึ่งแบบเป็นอาหารแห้งนิดๆหน่อยๆมีโจ๊กบ้างเราเตรียมยาที่แบบไว้ในถุงยาเยอะเลยอ่ะเพราะเราเคยมีประสบการณ์ไปประเทศอื่นป่วยอะไรขึ้นมาพอหาซื้อยาแล้วมันไม่เหมือนกับบ้านเราก็หายากทีนี้ก็มียามีอาหารสแปร์พาร์ทบางอย่างอย่างเช่นสายคลัตช์สายอะไรต่างๆที่เราพอจะเตรียมไปได้นะส่วนน้ำมันเครื่องเนี่ยความจริงเตรียมไปถึงแค่ประเทศจีนเพราะว่าประเทศจีนมีไกด์เนาะเราก็เอาน้ำมันเครื่องไว้ที่รถของไกด์ประเทศจีนแต่พอไปประเทศอื่นๆแล้วอะเราก็ใช้น้ำมันเครื่องเขาแหละแต่เราเลือกที่จะเตรียมกรองน้ำมันเครื่องไปประมาณ 3-4 อันเลยพอเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราก็บอกเรามีกรองเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้มีกรองตรงรุ่นเราอากาศหนาวประมาณนี้ใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้เราก็เปลี่ยนกรองไปเรื่องรถมันก็จะแบบมีความเซนซิทีฟหลายๆอย่างจนมีถึงเรื่องอุบัติเหตุอะไรด้วยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้เราพูดกันไปถึงเรื่องเอกสารวีซ่าคนรถทุกอย่างใบขับขี่ต่างๆที่เราต้องมีประกันเดินทางที่เราต้องมีมันครบแล้วนะอันนี้มันจบแล้วแต่อีกสิ่งหนึ่งที่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งที่แนะนำมาเช่นกันก็คือตอนแรกผมก็ไม่มีความมั่นใจในภาษาอังกฤษนะเพราะจริงๆภาษาอังกฤษผมค่อนข้างแย่มากแต่ผมก็พยายามฝึกพูดดู TikTok หาน้องที่เก่งภาษาอังกฤษมาสอนผมที่บ้านบ้างทำเป็นพูดคุยภาษาอังกฤษกันไปเรื่อยๆผมก็ได้ประมาณนึงแต่ว่าไม่มั่นใจบางทีเราจะต้องบอกด่านนะว่าคุณมาที่ประเทศนี้ทำไมคุณจะมาทำอะไรบ้านผมแล้วคุณจะยังไงผมก็เลยได้พี่ไก่จาก BMW นะฮะก็คือเขาเป็นครูไก่เขาเป็นครูคนสอนขี่มอเตอร์ไซค์พวก BM อะไรพวกเนี้ยเขาก็แบบเบนซ์พูดไม่เก่งเบนซ์ก็ทำสิ่งนี้ไปสิอันนี้คือแบบมันมีหรือไม่มีก็ได้นะมันเป็นสิ่งที่ขำๆแต่เราเคยได้ใช้บางประเทศแล้วมันแบบมันทำให้เราผ่านไวนี่เห็นไหมมันจะเป็นรูปประเทศอันนี้เป็นประเทศที่7กรีซโรดทริปยุโรปก็คือเราเขียนไปเลยว่า1 2 3 4เราจะไปที่ไหนวันนี้บ้างแล้วเราก็มีภาพประกอบด้วยเหมือนเราทำอาร์ตเวิร์กไว้ว่าแบบผมจะไปที่นี่ครับจะไปสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยของประเทศนี้พอเปิดมาอีกประเทศนึงผมจะไปบัลแกเรียครับแล้วผมก็มีมาร์คแผนที่ไว้เป็นจุดไว้ต่างๆแล้วผมก็บอกว่าผมจะไปประเทศเนี้ยจุดไหนบ้างมีชื่อภาษาอังกฤษให้อ่านเลยบางทีด่านแบบคุยกันเราไปเที่ยวที่ไหนนะสมมุติว่าชื่อสถานที่มันแบบชื่อประหลาดเราเรียกไม่ถูกเราก็หยิบขึ้นมาให้ดูแบบก็เนี่ยไปอันเนี้ยแล้วเขาก็จะเอาเอกสารเราไปดูด้วยความน่าเชื่อถือว่าไอหมอนี่มันจะมาเที่ยวเนี่ยมันเป็นนักท่องเที่ยวจริงๆถือว่าเป็นทริคที่มีประโยชน์แต่ว่าพอเราเริ่มข้ามหลายประเทศแล้วเราก็ไม่ค่อยหยิบของแบบนี้มาใช้แล้วคือแรกๆเราไปคนเดียวเพิ่งเคยข้ามแล้วก็ประมาทก็งั้นคุยกัน2-3 คำก็รีบหยิบให้ดูก่อนเลยแล้วเขาก็ดูเขาก็จะรู้สึกแบบเข้าใจว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวไม่ได้จะแบบมาทำอะไรแปลกๆขี่มอเตอร์ไซค์มาจะมาค้ายาจะเอามอเตอร์ไซค์มาขายหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉะนั้นเอกสารการทำแผนอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะไปประเทศเนี้ยแล้วเรามาร์คจุดท่องเที่ยวไว้บางจุดอยู่แล้วว่าจะทำยังไงจะมีเรื่องหนึ่งที่ผู้คนถกเถียงกันในโซเชียลนิดนึงไม่ได้บอกก่อนนะว่าถึงแม้จะเดินทางไปไกลขนาดนั้นแล้วเบนก็ทิ้งรถไว้ที่เยอรมันนะคือเบนฝากไว้คำว่าทิ้งก็คือฝากไว้เดี๋ยวจะกลับไปเอาเดี๋ยวจะกลับไปขี่ต่อจริงอันนี้คือความคิดนะซึ่งทำได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะแต่คิดว่าได้เพราะเคยมีประสบการณ์อะไรบางอย่างในเรื่องพวกนี้มาแล้วเนี่ยคือเอกสารใบหนึ่งที่เราจะออกจากประเทศไทยนะคือประเทศไทยเข้าสู่ประเทศลาวเนี่ยเอกสารใบเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าโปรดคืนเอกสารให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรเมื่อเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยแต่ถ้าเกินกำหนดจะเสียค่าปรับ 1,000 บาทแล้วเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือเอกสารที่เวลาสมมติเราไปลาวเนี่ยเขาจะมีเวลาแบบเดือน2 เดือนแล้วก็วิ่งล่อไปแล้วเวลาเรากลับเข้ามาในด่านไทยเนี่ยเราก็เอาเอกสารเนี่ยมายื่นเราก็เข้าบ้านเราได้ฟรีๆปกติแต่ถ้าเกินเนี่ยเขาไม่ได้บอกเกินนานเท่าไหร่นะถ้าเกินเนี่ยเขาปรับ 1,000 บาทฉะนั้นถ้าคุณจะนำรถของคุณเนี่ยกลับเข้าประเทศไทยคุณจะต้องมีใบนี้ผมพูดไปตั้งแต่ EP แรกแล้วที่บอกใบนี้เราห้ามหายนะผมก็ซีล็อกไว้เพียบเลย จริงๆแล้วแต่ก็อันนี้เป็นใบตัวจริงซึ่งเราจะมีไว้กับตัวตลอดผมจะต้องนำตัวเนี้ยไปที่เยอรมันต่อแล้ววันหนึ่งถ้าผมขี่เที่ยวยุโรปจนเบื่อแล้วจนรู้สึกว่าผมอยากเอารถกลับบ้านแล้วเนี่ยก็เอารถชิปขึ้นเรือหรือจะเครื่องบินหรือจะไงก็แล้วแต่หรือจะขี่กลับก็ได้เมื่อขี่กลับเข้าถึงแดนไทยคุณก็จะใช้ใบเนี้ย
แต่คุณจะต้องเสียค่าปรับไงค่าปรับ 1,000 บาทหรือคุณจะคิดผม 10,000 บาทก็ไม่เป็นไรซึ่งมันต่างกันมากนะกับหลายแสนที่เราไปกับ 1,000 บาทมันต่างกันมากซึ่งเรื่องอันไหนมันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่ากว่ากันอันนี้พูดถึงเคสที่แบบที่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกนะก็คือเอารถกลับมาไม่ได้สมมติเพราะว่าโอ้โหคุณเอาไปอยู่นานๆเกินไปแล้วเขาก็เลยตีว่าเอากลับมาไม่ได้ผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็เป็นค่าประสบการณ์ที่เราไปถึงที่นั่นได้แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ไงเราเอากลับมาได้แต่แค่เราเกินเวลาไม่ได้แล้วถ้าบางคนถามว่าอ้าวแล้วต่อทะเบียนยังไงโอ้โหทีนี้เรื่องใหญ่เลยไม่ยอมต่อทะเบียนรถผมเพิ่งใช้มา1 ปีท้วนรถถ้าจะต่อทะเบียนเนี่ยไม่ต้องเอารถไปเช็คสภาพนะต้อง5 ปีขึ้นไปรถถึงจะต้องไปเช็คสภาพเท่ากับว่ารถผมยังอยู่ที่นั่นได้อีก4 ปีโดยที่ไม่ต้องเอากลับมาเช็คสภาพอะไรเลยมันก็เลยเป็นรถที่ฟรีสไตล์อยู่ที่นั่นผมก็ต่อทะเบียนเล่มเขียวก็อยู่กับผมนี่ไงผมจะต่อทะเบียนผมก็ไปต่อทะเบียนแล้วก็มันก็ใหม่อยู่ตลอดมันก็ใช้ได้ตลอดแล้วรถผมก็อยู่ใน EU ก่อนที่ผมจะไปอีกครั้งหนึ่งผมอาจจะทำวีซ่าใหม่อีกครั้งหนึ่งเชงเก้นผมเข้าไปก็ได้รถแล้วก็วิ่งเชงเก้นไปที่ไหนก็ได้ในยุโรปเช่นกันก็เป็นเรื่องเดิมที่อันนี้คือความเข้าใจของผมเนาะก็ที่ผมตั้งใจจะทำออกมาก็ประมาณนี้เกิดมันไม่ใช่แบบนั้นล่ะไปถึงขี่ไปเขาบอกโอ้ไม่ได้แล้วเป็นยังไงเราก็มาแก้ปัญหากันสิต้องไปเสียเงินตรงนั้นเพิ่มหรือต้องไปอะไรเพิ่มเราก็ได้รู้เพิ่มเพราะว่าเราเป็นใครเราเป็นคนที่มีหน้าที่ไปค้นหามีหน้าที่ไปทำมาให้ดูว่าสรุปมันมีกี่วิธีกี่ทางฉะนั้นในคอมเมนต์ไม่ได้มีความจำเป็นต้องมาเถียงกันผมมีหน้าที่แค่เป็นคนที่ทดลองให้ดูหลายๆแบบว่ามันเราทำแบบไหนได้บ้างแบบนี้จะดีกว่าไหมดีกว่าขับรถข้ามจีนมาทั้ง300,000 กว่าบาทแล้วจนมาถึงนี่อีกเป็น600,000 กว่าบาทจะขับกลับหรือว่าจะชิปกลับจะทำไมกับมันผมไม่ได้มองว่าวิธีแบบนั้นมันเวิร์กสำหรับผมคิดว่าโอ้โหอุตส่าห์ไปถึงนู่นแล้วยังขี่เที่ยวไม่หมดเลยแสงเหนือที่นอร์เวย์อะไรมากมายแล้วก็วนเข้ามอสโกเข้าเซนต์ปีเตอร์เบิร์กอะไรผมก็ยังไม่ได้ทำเลยผมแค่ขี่ไปถึงเป้าหมายที่ผมอยากจะไปเท่านั้นเองมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าแบบเราเลือกวิธีนี้ก่อนซึ่งเวิร์กไม่เวิร์กก็ยังไม่รู้แต่ว่ามันคุ้มที่จะได้ลองถ้าเอามันกลับมามันไม่คุ้มที่จะทำแบบนั้นสำหรับความคิดผมเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าถ้าคุณนำรถกลับมาช้าเกินกำหนดเนี่ยโดนปรับ 1,000 บาท 1,000 บาทนะ จริงๆมีเอกสารมากมายเลยนะทั้งนี้ก็ความจริงใบแปลเล่มพวกนี้ผมก็ซีล็อกไว้เป็น10ใบเลยเผื่อมันหล่นหายเผื่อมันอะไรผมจะบอกให้นะบางประเทศเขาไม่ขอดูเล่มเขียวเราว่าอ่านไม่รู้เรื่องพกมาถึงผมก็ยื่นใบแปลให้เขาถามพาสปอร์ตรถแล้วทุกครั้งที่หลายๆประเทศเห็นนะเขาก็จะขำๆหน่อยว่ามันเป็นกระดาษ A4 ใบหนึ่งซึ่งมันมีปั๊มตาอะไรบางอย่างซึ่งพวกเขาไม่รู้จักกันหรอกแต่เขาก็อ่านแล้วเขาก็แค่คีย์มันลงไปเขาไม่ได้มองว่าเรามาก่อการร้ายไม่ได้มาอะไรหรอกคือเรามาบ้านเขาก็คือมาอุดหนุนเศรษฐกิจบ้านเขานั่นแหละมาท่องเที่ยวและอีกอย่างหนึ่งเอกสารที่ผมทำอีกชุดหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องดีนะผมเคยได้ปรึกษากับพี่เกต on my bike นะว่าเขาทำเอกสารชนิดหนึ่งที่เป็นแบบโชว์ไปเลยว่าผมขับรถ Honda CL 500ผมก็ถ่ายรูปรถของผมทุกมุมเลยให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นรถของผมแล้วก็มันหน้าตาเป็นยังไงล่ะทะเบียนอะไรล่ะเนี่ยรถของผมเอามาจากบ้านของผมมันก็ทำให้เวลาถึงด่านศุลกากรแล้วก็ผมก็จะแนบพาสปอร์ตเป็นตัวซีล็อกไปด้วยผมทำไอ้แผ่นอย่างเงี้ยไปเป็น10อันแล้วบางทีเขาก็ขอดูนู่นนี่นั่นแล้วบางทีเขาเห็นว่าเรามีเอกสารเยอะแบบเราอยากไปมากเลยเราจะไปให้ได้เลยเขาก็จะโอเคหมอนี่มันก็เตรียมอะไรมาเยอะจริงๆนะอันนี้ก็เป็นเอกสารของประเทศลาวคือเราเก็บเอกสารของทุกประเทศไว้ในมือเราเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างว่าคุณมาทางนี้ได้ไงใช้เส้นทางยังไงฉันไม่เชื่อคุณหรอกว่าคุณขี่มอเตอร์ไซค์มาเราก็จะมีไทม์ไลน์ให้เขาดูว่ามันเป็นยังไงซึ่งตอนเนี้ยสมมุติผมเกิดกลับไปอีกครั้งนึงผมสามารถมีไทม์ไลน์ในวิดีโอใน YouTube ด้วยว่าผมขี่มาด้วยวิธีไหนอะไรยังไงถ้าเกิดจะตรวจสอบว่าผมแบบไม่ดียังไงนะก็เรื่องมันไม่ได้มีดราม่าอะไรมากมายเดี๋ยวผมขอไปชี้แผนที่ให้ดูหน่อยดีกว่าว่าผมเดินทางแบบไหนและผมเดินทางผ่านอะไรไปบ้างแล้วมันทำไมมันถึงต้องมาทางนี้อีกสักรอบหนึ่งเพื่อย้ำความเข้าใจนอกเหนือไปจากเอกสารที่วางอยู่ตรงนี้นะอันนี้คือแผนที่โลกนะฮะก็คือเป็นจุดที่ผมเคยไปแล้วแหละบางทีมันก็มี
จุดอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่แค่ตอนที่ขี่ข้ามโลกนะก็เราเริ่มจากประเทศไทยเนาะแล้วเราก็เข้ามาลาวพอเราเข้ามาลาวเราเข้ามาไชน่าก็คือจีนตรงนี้แหละที่เราเสียเงินกันหนักมากๆเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าไกด์พอเราเข้ามายันมองโกเลียเนี่ยก็เป็นเราคนเดียวละผ่านทะเลทรายโกบีอัดยาวเข้าไปจนมาถึงทะเลสาบไบคารของรัสเซียนะจนเราวิ่งอ้อมตรงนี้ยาวมากเลยเราจะบอกเลยว่าเราวิ่งวันละ600-700 โลวิ่งอัดกันแบบสุดๆเลยแล้วก็มีคนบอกเราว่าแบบชอบในรัสเซียมากซึ่งเราก็ชอบรัสเซียมากเช่นกันคือมันแบบเป็นช่วงที่แบบมีความสุขสุดๆเราชอบรัสเซียมากที่สุดเลยในตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เพราะมันแบบเราเริ่มเห็นคนที่แบบฟิลเอเชียจนแบบกลายเป็นแบบคนฝรั่งหรืออะไรเงี้ยคนผิวขาวอะไรเงี้ยนะจนสุดท้ายเราเข้ามาถึงจอร์เจียเราอยู่นี่นานหน่อยเพราะมีอุบัติเหตุด้วยแล้วก็เข้ามาถึงตุรกีจนสุดท้ายเห็นไหมหมุดดำๆเนี่ยที่มันเป็นก้อนๆเนี่ยตรงเนี้ยมีคนหลายคนบอกว่าพี่เบนซ์ถ้าเป็นผมนะผมจะอยู่ที่นี่แบบไปให้ครบทุกประเทศของประเทศเขาคุณเห็นไหมว่ามันเล็กขนาดไหนประเทศหนึ่งมันเล็กเหมือนเป็นจังหวัดของประเทศไทยคือเรียกว่าในก้อนเนี้ยเหมือนประเทศไทย2ประเทศประกบกันมันเล็กมากๆฉะนั้นคนที่บอกว่าผมรีบในจุดเนี้ยผมต้องบอกกันว่าผมไม่ได้รีบมันเล็กแล้วบางทีเราก็ได้อยู่ได้พบได้เจอกันบางที100 กิโลก็ข้ามประเทศแล้วเพราะตรงนั้นเป็นเขต EU แล้วนะก็ถ้าบอกว่าผมรีบเนี่ยผมรีบตรงรัสเซียมากกว่ามันใหญ่ขนาดเนี้ยผมขี่แค่2อาทิตย์กว่าเองผมขี่ยาวจะตายผมขี่วันหนึ่งตั้ง600 โล700 โลแต่อันเนี้ยผมขี่วันละ200 โลอะไรอย่างเงี้ยเอง100 โลเองจนมาถึงฝรั่งเศสเนี่ยสุดท้ายก็มีทะเลกั้นคล้ายๆใกล้ๆเนี่ยเป็นแบบว่าให้เราเอามอเตอร์ไซค์ลงไปในใต้รถไฟใต้น้ำใต้อุโมงค์เนาะแล้วก็วิ่งไปถึงอังกฤษจนได้สุดท้ายผมก็กลับจากอังกฤษมาที่ฝรั่งเศสแล้ววิ่งขึ้นเยอรมันนี่เขาจุดหมุดเยอรมันที่รถผมอยู่ในเวลานี้ผมก็จอดไปที่ตรงนี้ซึ่งผมมีความคิดว่านี่ดูสิเราวิ่งขี่ข้ามโลกมาจนถึงตรงเนี้ยเราจะมานั่งแบบเอามันกลับมานั่งแบบรถในตำนานอย่างเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนแนวนั้นเฉยๆนะก็เลยมองว่าโอ้โหข้างบนเนี่ยมีสแกนดิเนเวียน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็มีอีกหลายๆประเทศเลยโปแลนด์หรืออะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งความจริงฝรั่งเศสก็ผมก็รู้สึกมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่ๆหลายๆท่านที่นั่นก็อยากจะกลับไปหาเช่นกันในวิธีที่แบบผมอยากขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาผมไม่ได้อยากบินไปหาผมเป็นแบ็คแพคเกอร์ไม่ได้อีกแล้วในต่างประเทศเนาะผมก็อยากขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาถ้าเราเกิดได้ไปนอร์เวย์วิ่งไปจนเข้าเซนต์ปีเตอร์เบิร์กวิ่งลงมาเข้ามอสโกได้เนี่ยแล้วกลับมาที่จอร์เจียอีกครั้งก็อาจจะแวะมาพบพี่ซงอีกครั้งแล้วก็อาจจะทิ้งมอเตอร์ไซค์ไปที่พี่ซงฝากมอเตอร์ไซค์หน่อยแล้วก็ไว้วันหลังผมก็อยากมาเมื่อไหร่ก็ได้ผมก็ค่อยมาเอามอเตอร์ไซค์แล้วผมจะทำอะไรต่อก็ได้ผมขอไม่โม้แล้วกันเพราะผมไม่รู้ว่าผมจะขี้เกียจทำวันไหนก็ได้นะเพราะว่าถ้าเรามีไบคาเน่เราก็อาจจะวิ่งลงตะวันออกกลางเพื่อมาแอฟริกาใต้ก็ได้แต่จริงๆตะวันออกกลางเป็นทวีปที่ผมอยากเริ่มใหม่จากบ้านแล้วก็ค่อยวิ่งไปอีกทีนึงเหมือนกันถ้าเกิดมีโอกาสนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นความสนุกของเราที่เราได้ตรงนี้ไปแล้วเราฟินไปแล้วก็คือตอนนี้มันก็จบไปแล้วเราก็ได้พูดถึงมันว่าแบบทุกคนอยากรู้ว่าเอกสารยังไงเบนคิดยังไงทำไมถึงมาเส้นทางนี้ทำไมถึงไม่เริ่มจากไทยแล้วเข้าเมียนมาพอเข้าเมียนมาปุ๊บเข้าอินเดียปุ๊บคุณต้องมีเอกสารคาเน่แล้วอย่างที่ผมพูดถึงว่านี่คือใบคาเน่แล้วก็ตรงนี้ก็ใบคาเน่เต็มไปหมดเลยไม่รู้ทำไมถึงต้องมีคาเน่ฉะนั้นเราดูเว็บของฝรั่งว่าประเทศอะไรที่มันไม่ต้องใช้ประเทศแบบที่มันไม่ต้องใช้คาเน่ผ่านมันก็จะมีขึ้นให้เห็นเลยว่าอ๋อเส้นนี้ไม่ต้องใช้คาเน่เลยกลับมาห้องสรุปของเราต่ออีกครั้งนะก็สิ่งที่ผมบอกไปทั้งหมดนะก็มีเรื่องเอกสารเอกสารรถวีซ่าต่างๆแล้วก็เอกสารบางชนิดที่แนะนำว่ารถของเราคือรถอะไรแล้วก็เอกสารบางชนิดที่บอกว่าเรามาประเทศคุณทำไมซึ่งมันไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างหรอกแต่ว่าเราทำไว้มันก็ไม่เสียดีนะแล้วก็เอกสารที่คุณจะต้องเอารถกลับเข้าประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งก็ตัวจริงก็อยู่กับผมแล้วก็ตัวสำรองตัวซีล็อกอะไรก็มีมากมายก็เผื่อไว้ก่อนในหลายๆด้านผมก็ลองในเวของผมนะก็ตอนนี้ค่อนข้างจะซักเซสไปแล้วจริงมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วเรามีความสุขกับทริปนี้ไปแล้วก็อยากให้หลายคนได้มีโอกาสได้ทำบ้างเหมือนกันที่ถ้าเกิดได้มีเวลาแล้วเก็บเงินมาแล้วมาทำสิ่งนี้เราก็อาจจะได้ประสบการณ์ดีๆในการเดินทางเหมือนกับที่ผมได้รับมาผมอาจจะมีรถยนต์คันหนึ่ง
แล้วมันก็10 ปีแล้วผมก็ไม่ได้เลือกเปลี่ยนรถคันใหม่ใช้รถคันเดิมแต่เราก็ใช้เงินที่ควรจะเปลี่ยนรถคันใหม่นั้นเอามาให้ประสบการณ์ตัวเองฉะนั้นผมไม่ได้เป็นคนแบบร่ำรวยอะไรแต่ผมเลือกว่าผมนับว่าอันไหนมันสำคัญกว่ากันความดูดีหรือฐานะหรืออะไรต่างๆอันไหนมันมาก่อนมาหลังผมเลือกที่จะใช้เงินไปกับสิ่งนี้มันเป็นการลงทุนแล้วผมทำอาชีพยูทูบเบอร์ทำสารคดีให้ทุกคนดูพอทุกคนดูแล้วมีความสุขผมได้ปันสุขกลับมากับตัวเองผมก็ได้เงินกลับมามากกว่าเท่ากับที่ผมเสียไปผมก็รู้สึกว่านี่คือธุรกิจชนิดหนึ่งเหมือนกันที่ผมทำมาให้ทุกท่านดูแล้วก็ทุกคนซัพพอร์ตผมรู้สึกว่าขอบคุณที่ผมทำสิ่งดีๆหรือว่าสิ่งที่เขาไม่เคยได้เห็นการเดินทางแบบนี้ขอบคุณที่ผมทำตามฝันของเขาที่ไม่มีโอกาสได้ทำผมก็ได้ทำไปแล้วแต่จริงๆหัวใจหลักก็คือผมอยากลองขี่ข้ามโลกสักครั้งหนึ่งอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่พอมันขี่ไปแล้วเราเพิ่งรู้แบบว่าเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้มันเหมือนกับเฮ้ยทำไมมันเหมือนแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยมันไม่ได้รู้สึกแย่ไม่ได้รู้สึกเหงาเลยรู้สึกว่าหล่อหลอมเราไปจนถึงจุดหมายแล้วเราก็แบบต้องกลับแล้วหรอถ้าต้องไปแล้วไม่ได้กลับมาอีกผมก็คงทำใจไม่ได้ก็เลยเลือกช้อยส์นี้ซึ่งมันถูกใจคนดูหรือไม่ถูกใจคนดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ถูกใจผมมากแล้วผมก็คิดว่าผมคงจะเป็นคนโชคดีที่ได้กลับไปทำสิ่งดีๆอีกครั้งที่ผมชอบแล้วก็ฝากไว้กับหลายๆคนที่อยากจะทำสิ่งที่ตัวเองรักว่าบางครั้งเราอาจจะต้องจัดความสำคัญของแต่ละอย่างในชีวิตว่าถ้าเราอยากทำสิ่งนี้จริงๆเราก็ต้องอดออมเพื่อที่จะไม่ต้องมีของหรูหราบางอย่างไหมแล้วเราก็ได้ทำสิ่งที่ต้องการอีกครั้งหนึ่งในแบบที่แบบไม่คิดว่าเกิดมาในชีวิตที่จะได้ทำก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมเริ่มเสพติดแล้วล่ะแล้วก็มันคงจะไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกที่ผมจะแบบไปทำมันอีกตลอดอีกกินมันตะกะนึกถึงมันอย่างเดียวอะไรเงี้ยผมแค่รู้สึกเราต้องรู้สึกอยากทำจริงๆเราถึงจะไปทำมันไม่ใช่ว่าเรามาเที่ยวมารีบเที่ยวรอบโลกให้ครบดีกว่าเราจะได้เก่งที่สุดในโลกแล้วตอนนี้จะไม่มีใครแบบเก่งกว่าเราแล้วอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่เรื่องของผมเลยผมแค่รู้สึกว่าอยู่บ้านนานเบื่ออยากออกไปแล้วเราก็มาทำกันทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับกับเอกสารแล้วก็เรื่องราวที่อยากจะแชร์ว่ามันมีอะไรบ้างในการเดินทางเราใช้อะไรบ้างแล้วก็ทำไมผมถึงเลือกเดินทางเส้นทางแบบนี้ทำไมผมถึงเลือกทิ้งรถไว้แบบนี้ทำไมผมถึงเลือกเดินทางเร็วหรือช้าแบบนี้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ซัพพอร์ตกันเข้ามาครับถ้าไม่มีทุกคนก็ทริปนี้ก็คงไม่ได้เกิดขึ้นขอบคุณครับ